จากอุณหภูมิที่ลดต่ำบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลกในขณะนี้ฝูงลิงได้ออกมาอาศัยอุณหภูมิบนถนนข้างทางครับสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยนกระทันหันส่งผลให้ตลอดทั้งวันนี้บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลกในพื้นที่รอยต่อ4จังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดนครนายกจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดสระบุรีหนาวเย็นตลอดพร้อมกับมีทะเลหมอกลอยติดระดับพื้นโดยเฉพาะจุดเหนือแหล่งน้ำอันที่อ่างเก็บน้ำสายสอนลานต้นมะม่วงและลำตะคองโดยนักท่องเที่ยวต่างพากันถ่ายรูปทั้งเดี่ยวและหมู่คณะและพบว่าปากทางขึ้นอุทยานฝูงลิงป่าได้พาครอบครัวออกมารับไออุ่นจากบนถนนสาย3017อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ปราจีนบุรีโดยเฉพาะลิงแม่ลูกอ่อนพบจำนวนมากที่อุ้มลูกออกมาคลายหนาวทางนี้พบว่ารถที่ผ่านยังคงวิ่งไปมาได้ไม่กีดขวางนายคันชิตศรีนพวรรณหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กล่าวว่าบรรยากาศบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้มีฝนตกลงมาช่วงกลางดึกและจากนั้นสภาพอากาศได้เปลี่ยนแปลงมาหนาวเย็นอีกครั้งโดยระดับอุณหภูมิต่ำสุด10องศาเซนเซียสอย่างกระทันหันที่ปกติอุณหภูมิอยู่ระหว่าง22-24องศาเซนเซียสและจากที่อากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหันนี้พบยอดนักท่องเที่ยวยังคงปกติไม่เปลี่ยนแปลงมากนักโดยมีนักท่องเที่ยวรวม 5,875 คนเป็นไงมั้งครับคุณลุงโอ้เย็นมากเลยครับไงมาจากไหนครับลุงครับจังหวัดอยุธยาครับอยุธยาได้ข่าวหนาวหรือยังไงครับหรือมาเที่ยวเฉยๆก็มันที่บ้านมัน20อ่ะที่นี่มันก็น่าจะเย็นมากครับมากันตั้งแต่วันไหนครับเนี่ยมาเมื่อตอนบ่ายนี่เองครับหนาวมากเนาะครับผมครับชื่อคุณลุงอะไรครับลุงนิพนธ์ครับนามสกุลครับสุทธิประทีปครับมากันกี่คนครับมากัน2 คันก็7-8 คนนะครับขอบคุณมากครับครับเขาใหญ่วันนี้ครับดีมากเลยครับพี่มาจากไหนครับมาจากลพบุรีครับทราบว่ามันหนาวยังไงบ้างก็มาแต่ละครั้งก็มันก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่วันนี้รู้สึกว่าจะพิเศษนิดหนึ่งเป็นยังไงบ้างพี่บรรยากาศวันนี้ครับดีมากเลยครับขึ้นมาเห็นนี่เป็นไงหมอกมืออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับหนาวแล้วก็มีทะเลหมอกแล้วก็มีครับมันโน้นก็จะเห็นเยอะมากกว่านี้แล้วพี่มาพักค้างหรือว่ายังไงมาเมื่อเช้าครับมาเมื่อเช้าแล้วบรรยากาศดีชื่อพี่อะไรครับชื่อศักดิ์ชัยครับนามสกุลอะไรพี่แพรแก้วครับมาจากไหนครับพี่มาจากลพบุรีครับมานิสนับบุญรายงานจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลกครับ